คนจะชอบเป็นคิดว่าคนคิดสร้างสรรค์คือแปลกประหลาดใหม่และสร้างสรรค์ไม่ใช่แต่ความว้าวเนี่ยเกิดจากการที่เมื่อผลสำลิดของมันออกมาแล้วเนี่ยไอเดียนี้มันได้มันเวิร์กมันฟังก์ชันความว้าวอยู่ตรงนี้มูลที่กระจกเงาเป็นองค์กรนวัตกรรมทางสังคมเราเป็นนักออกแบบตีโจทย์ปัญหาสังคมที่พยายามเข้าไปแก้ปัญหานั้นพอดีแบ็คกราวด์ผมเป็นคนทำงานละครเวทีดังนั้นเนี่ยพวกเราก็จะมีวิธีคิดอันหนึ่งก็คือเราจะไม่ทำเรื่องที่ทำไปแล้วถึงแม้เราจะทำละครที่มีคนทำไปแล้วเราก็จะตีความมันใหม่หาวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ดังนั้นมันก็จะกระตุ้นให้เราพยายามคิดใหม่ทุกครั้งที่เวลาจะทำอะไรหรือแม้แต่กิจกรรมที่เราทำกันเองเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นการประยุกต์ไอเดียจากที่อื่นที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหานั้นโดยตรงเราเห็นเรื่องนึงเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันคล้ายกับเรื่องนี้แล้วมันอาจจะเอาเรื่องนี้มาผสมกันได้ดังนั้นในการที่เรามีโลกทัศน์ได้รู้จักเครื่องมือหรือวิธีการที่หลากหลายมากๆเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับคนที่จะเป็นนักออกแบบผมยกตัวอย่างโครงการหนึ่งชื่อโครงการจ้างวันค่าวิธีการคือเราให้งานกับคนไร้บ้านที่สังคมคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมช่วยตัวเองเวลามันไม่ใช่คนไร้บ้านที่แบบนอนอยู่ข้างถนนดูเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็จะเป็นคุณลุงคุณป้าแล้วก็แอคชั่นที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยถือไม่โกงไม่กวาดหรือเครื่องมือในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันดูสนุกอะพอเราหยิบยื่นงานให้ทำให้เขาสามารถเอาเงินไปเช่าบ้านซื้ออาหารเงินสำรองของตัวเองในการใช้ชีวิตพอมันได้เรื่องแบบนี้แล้วมันเกิดยั่งยืนขึ้นมาอย่างเงี้ยคนมันรู้สึกดีใช่มันต้องอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยไอ้จังหวะฟินเวอร์เบอร์เนี้ยมันคือซักเซสเรื่องการสื่อสารงานการขับเคลื่อนทางสังคมเนี่ยมันอาจจะทำให้คนรู้สึกน่าเบื่อไม่น่าสนใจเพราะมันไกลตัวการที่หาจุดที่เชื่อมโยงได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นเนี่ยคุณอย่าพยายามเล่าเรื่องสิ่งที่คุณพยายามทำเท่านั้นแต่ว่าด้านหนึ่งคุณต้องคิดหาว่าพอคุณเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ยคนอื่นเขาจะเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้ให้ได้แล้วก็ทำให้มันรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันสนุกมีความมันประเภทหนึ่งซ่อนอยู่ความสนุกมันเป็นความต้องการของมนุษย์เราเพียงแต่ว่าเราชวนเขามาทำอะไรสนุกร่วมกิจกรรมที่มันสนุกให้คนรู้สึกว่าโอ้โหถ้าพลาดไม่มานี่มันตกหล่นไปอะไรอย่างเงี้ยในฝั่งพวกผมอาจจะมีปัญหาว่างานทางสังคมมันชอบตั้งชื่อแบบโครงการอะไรไม่รู้ยาวๆนะครับซึ่งมันจำไม่ได้มันไม่เคยจำได้หรือสุดท้ายก็ไปเป็นอักษรย่อซึ่งไม่มีความหมายใดๆผมคิดว่าการออกแบบให้องค์คาพยพทั้งหมดมันเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้เนี่ยการตั้งชื่อก็สำคัญและมันไม่ควรยาวมากอย่างเช่นม็อบพร้อมหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนั้นผมไปซาวเสียงคนก็จะมาพิมพ์ต่อว่าพร้อมค่ะอะไรเงี้ยมันถูกจังหวะเวลาคนที่มันรู้สึกว่าอยากจะออกพร้อมนะมันชัดมากมันคือความหมายของการตอบรับอันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อก่อนส่วนตัวรูปแบบกิจกรรมเนี่ยผมต้องการภาพหนึ่งหรือต้องการส่งข้อจริงๆในภาพนั้นก็คือข้อความก็คือตัวอักษรตัวนั้นแหละคอควายผมต้องเอาคอควายขึ้นมาให้มันออกสื่อด้วยคำว่าคอควายให้ได้แล้วมันมีความมัวก้ำกึ่งอยู่ก็เป็นเรื่องที่คุณจะตีความได้เองว่าผู้จัดเนี่ยเราหมายถึงความหมายอะไรแล้วก็คนที่เป็นคนดูเนี่ยเขาคิดว่าความหมายของตัวอักษรนั้นคืออะไรศิลปะมันมีพื้นที่ว่างนะให้คนตีความจริงๆหลายครั้งผมก็ไปไม่รอดนะแป๊กแต่ภายใต้ความไม่สำเร็จนั้นเนี่ยคุณจะพบความสำเร็จบางอย่างอยู่ระหว่างทางนะคุณจะรู้ว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้คุณต้องถามต้องกล้าถามไม่หลอกตัวเองไปหาสิ่งที่เรียกว่าปัจจัยที่จะทำให้เรื่องนี้ล้มเหลวให้เจอสแกนมันให้หมดเลยทุกมิติเลยว่าอะไรมันหนุนคุณอะไรที่มันจะพาคุณพังนะงานเนี้ยแล้วถ้าคุณทำครั้งต่อไปคุณก็จะมีโอกาสพบว่าสิ่งที่คุณทำมันเวิร์คขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยความสำเร็จนั้นจะมีโอกาสเกิดขึ้นเมื่อคุณได้ทดลองเพียงพอต้องทำไปเรื่อยๆเรามีโครงการหนึ่งชื่อโครงการว่าอ่านสร้างชาติเป็นโครงการบริหารจัดการหนังสือมือสองที่มีผู้บริจาคมาตอนเราเริ่มโครงการนี้จริงๆเราเคยทำอะไรทำนองนี้แต่ว่าเล็กมากๆแล้วก็ล้มเหลวต่อมา10 ปีหลังจากนั้นเราก็คิดอ่านจะทำอีกครั้งหนึ่งพอเราคิดอ่านปุ๊บเราก็ถอดบทเรียนจากความล้มเหลวของตัวเองครั้งที่1เพนพอยต์ก็คือว่าไอ้ต้นทุนในการบริหารจัดการหนังสือมือสองเนี่ย
ปรากฏว่ามันแพงกว่าการซื้อหนังสือใหม่ที่สามารถระบุเจาะจงได้ว่าอยากได้หนังสือประเภทไหนมันจึงเป็นเรื่องของคอสดังนั้นเราจะตีโจทย์เรื่องนี้ยังไงในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็พบว่าเรามีอาสาสมัครใช้อาสาสมัครสิมาช่วยในการจัดการคัดแยกของพวกนี้ต้นทุนมันก็จะลดลง2เนี่ยหนังสือเราไม่ต้องเช่าโกดังใหญ่ขนาดนั้นหาโกดังที่เล็กลงแล้วก็เมื่อเข้ามาปุ๊บก็หาทางเอาออกไปคัดแยกจัดการไปไม่เก็บของไม่มีของอะไรเก็บไว้ต้นทุนมันก็จะลดลงในกระบวนการทำให้ไอเดียนั้นมันประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะไม่ใช่แค่ตอนคิดตอนต้นเลยแต่ว่าทำไปแล้วเราก็ต้องปรับปรุงต่อเนื่องทุกครั้งที่คุณทำสิ่งนั้นสิ่งใดอยู่แล้วมันไปไม่ได้อะคุณต้องออกจากจุดนั้นออกไปดูเยอะๆคุยเยอะๆแล้วก็ลองดูแบบฝึกหัดทำการทดลองอาจจะเป็นแบบในความคิดตัวเองเล่าเรื่องไอเดียบ้าๆบอๆให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยไอเรื่องนี้นะถ้ามันทำแบบนี้มันน่าจะดีนะแต่ก็อาจจะไม่ถึงขนาดลงมือปฏิบัติแต่ว่ามาต้องเอ็กซ์ไซส์ก่อนหลังจากนั้นเมื่อมีโอกาสคุณจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆทดลองทำแล้วคุณก็ค่อยกลับมาออกแบบอีกทีนึงทำยังไงคนถึงจะได้เห็นแล้วก็ได้สนใจคือมันต้องเริ่มต้นจากตัวคอนเซปต์ไอเดียของโครงการต้องน่าสนใจมากๆมันก็จะออกมาทั้งตัวชื่อโครงการวิธีการเล่าเรื่องรวมถึงการที่ทำให้สื่อและผู้คนรู้สึกอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังเหมือนว่าแอบมาเจอเรื่องนี้เฮ้ยกูไปอ่านมาพวกมึงยังไม่รู้หรอกว่ามีเรื่องนี้อยู่และไอเดียนี้มันดีมากเลยฟีลกู๊ดมากเลยไอเรื่องฟีลกู๊ดนี่สำคัญมากนะในภาวะที่มันท็อกซิกมากๆใช่ไหมผลมันท็อกซิกโลกมันท็อกซิกอะไรเงี้ยมันพอมันมีเรื่องดีๆขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังแล้วเราขยายตัวจากคนพวกนี้ช่วยกันกระพือออกไปไม่ได้โดยตัวเราโดยคนอื่น